ดูการเลือกตั้งในประเทศรัสเซียซึ่งเปิดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่15 16 17 3 วันด้วยกันคุณผู้ชมซึ่งเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับผู้สมัครลงชิงตำแหน่งผู้นำรัสเซียนั้นมีทั้งหมด4คนนะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดล่าสุดนั้นเนี่ยมีการนับคะแนนไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับกว่า 95%ผลออกมาเนี่ยครับไม่เกินไปกว่าที่คาดหมายนั่นก็คือทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียคนปัจจุบันนั้นเนี่ยครับได้คะแนนมาเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ 87.36% นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็คะแนนดิบเนี่ยนะหรือว่า Popular Vote นั้นเนี่ย69,487,217 คะแนนโอ้โหนะอันนี้ไม่ใช่ล่าสุดนะฮะอันนี้ไม่ใช่ล่าสุดเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ทีมงานเอาขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้นับคะแนนไป 95% นี่ฮะนี่คือคะแนนอัปเดตล่าสุดคนที่2นั้นเนี่ยที่ตามมาก็คือนิโคลายคริโตนอฟนะครับจากพรรคคอมมิวนิสต์นะครับมาเป็นอันดับ2เปอร์เซ็นต์นั้นคือ 4.28% คิดเป็น Popular Vote นั้นเนี่ย3,406,376 คะแนนอันดับ3เนี่ยวลาดิสลาฟนะครับ 3.85% ได้คะแนน Popular Vote เนี่ย 3,65,489 คะแนนส่วนอันดับสุดท้ายนั้นเนี่ยลีโอนิดสลุสกี้นะครับ 3.16% 2,551,147 คะแนนนะครับซึ่งคนมาใช้สิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมครับ 74.22% จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย114,213,734 คนด้วยกันถือว่านี่เป็นการคนออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยมากกว่าคราวไหนๆนะฮะในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับแม้ว่ามีความพยายามในการขัดขวางการทำงานของหน่วยเลือกตั้งเป็นระยะมีการขัดขวางเกิดขึ้นเนี่ยตามรายงานข่าวเนี่ยมากกว่า30ครั้งมีผู้ประท้วงพยายามที่จะจุดไฟเผากล่องลงคะแนนหรือว่าเทของเหลวเนี่ยลงไปในกล่องหย่อนบัตรนะครับเพื่อทำลายบัตรลงคะแนนด้วยนอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับบรรดาผู้ที่ต่อต้านการเลือกตั้งในครั้งนี้ในรัสเซียเนี่ยพวกเขาทำกิจกรรมนะครับเรียกการประท้วงครั้งนี้ว่าเที่ยงวันต่อต้านปูตินวิธีการของเขาเนี่ยคือไปเข้าแถวตอนเที่ยงนะตอนที่เขากำลังลงคะแนนคือไปเข้าแถวให้ยาวเหยียดเลยหน้าคูหาเลือกตั้งแต่ไม่ลงคะแนนนะไปยืนต่อแถวเอาไว้ก็ทำให้คนที่จะต้องไปเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ต้องไปยืนต่อแถวใช่ไหมคือกว่าจะไปถึงเขาอีกฉันต่ออยู่อ่ะแต่ฉันไม่ได้ลงคะแนนนะไปยืนต่อเฉยๆนะครับก็เกิดเหตุลักษณะแบบเนี้ยไปยืนแบบเนี้ยนะครับยืนเฉยๆเลยยืนหน้าคูหาเลือกตั้งต่อแถวไปไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทำให้คนที่ลงคะแนนเนี่ยเขาก็แบบช้านะฮะคือพยายามสร้างความวุ่นวายในการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยผลการเลือกตั้งก็ชัดเจนว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะดำรงตำแหน่งผู้นำรัสเซียต่อไปอีก1 สมัยเป็นเวลา6 ปีด้วยกันปูตินนั้นออกมาแถลงนะครับหลังจากที่กกต.นั้นได้มีการคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นเนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องของคะแนนว่าอันนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จของประชาธิปไตยในรัสเซียซึ่งดีกว่าหลายประเทศแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาการลงคะแนนของรัสเซียนั้นเนี่ยถ้าเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเป็นการลงคะแนนแบบออนไลน์แต่ในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยปูตินบอกว่าการลงคะแนนยังต้องลงคะแนนผ่านไปรษณีย์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะจัดการเรื่องของคะแนนเนี่ยได้ทันทีเหมือนกันนะครับก็คือสามารถที่จะปูตินบอกว่าสามารถซื้อเสียงได้เนี่ยในราคาประมาณสัก$10เท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่ลงคะแนนล่วงหน้านะครับแล้วก็มีการรายงานข่าวว่ารัสเซียนั้นเนี่ยมีคนลงคะแนนออนไลน์ล่วงหน้าเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยราวๆ8 ล้านคนด้วยกันครับคือถ้าพูดถึงเรื่องของการพยายามขัดขวางหรือว่าก่อกวนการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่มีแค่หน้าหน่วยหีบเลือกตั้งเท่านั้นแต่ว่าการจัดการเลือกตั้งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นการเลือกตั้งทางไกลเนี่ยปรากฏว่ามีการรายงานแบบนี้ว่ามีการโจมตีนะคะผ่านทางการเลือกตั้งหรือว่าโจมตีทางไซเบอร์ทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆคือ 160,000 ครั้งด้วยกันจากการเปิดเผยของหัวหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางของรัสเซียเอลลาปัมพิโลวาเนี่ยบอกว่าการโจมตีเนี่ยมุ่งเป้าไปยังพอร์ทัลลงคะแนนเสียงเป็นหลักมีการโจมตีแล้วก็เป้าหมายส่วนใหญ่ก็คือการระบบการลงคะแนนทางไกลขณะเดียวกันเนี่ยจากการตรวจสอบบอกว่าการโจมตีทางไซเบอร์นี้นะคะพบว่ามาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษจากการเปิดเผยของวาดิมโคลาเวฟบอกว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น
เซิร์ฟเวอร์ที่มาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษก็เป็นตำแหน่งที่การโจมตีนั้นถูกตรวจพบด้วยค่ะนอกจากการโจมตีทางไซเบอร์แล้วเนี่ยยังมีการตรวจพบนะครับว่ามีการโจมตีโดยกลุ่มก่อวินาศกรรมที่ฝักใฝ่ยูเครนนะครับในการก่อกวนหน่วยเลือกตั้งต่างๆทางการรัสเซียระบุว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเนี่ยใน8ภูมิภาครวมถึงในกรุงมอสโกนั้นสามารถยิงโดรนตกได้35ลำแต่หนึ่งในโดรนที่ถูกสอยให้ตกนั้นทำให้เกิดไฟไหม้โรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งในขณะที่เมืองเบลโกรอดของรัสเซียผู้ว่าการภูมิภาคเบลโกรอดระบุว่ามีการยิงถล่มของยูเครนทำให้เด็กเนี่ยวัย16 ปีรายหนึ่งเสียชีวิตส่วนพ่อของเธอได้รับบาดเจ็บขณะที่เขตซาปอริเซียหน่วยเลือกตั้งแห่งหนึ่งถูกโดรนของยูเครนนั้นเผาทำลายแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดรัสเซียก็บอกว่ายูเครนนั้นได้ดำเนินกิจกรรมที่เป็นการก่อการร้ายเพื่อขัดขวางการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียในขณะที่ดมิตรีเมสเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียได้ประณามผู้ประท้วงที่พยายามจุดไฟเผาคูหาเลือกตั้งว่าเป็นผู้ทรยศในขณะที่กระทรวงต่างประเทศรัสเซียยังออกมากล่าวหายูเครนว่าได้เพิ่มความเข้มข้นของกิจกรรมก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเพื่อแสดงให้ผู้ดูแลชาวตะวันตกเห็นถึงการกระทำของตนเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินและก็อาวุธที่ร้ายแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะคะยังมีการรายงานเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเราไปดูการโจมตีเนี่ยจากทางด้านของยูเครนจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการใช้โดรนในการปฏิบัติการโจมตีไปที่รัสเซียมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเซอร์เกย์ ชอยกูเนี่ยมีการแถลงการระหว่างที่เขาไปเยือนกองเรือทะเลดำทางตอนใต้ของรัสเซียว่าตอนนี้จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมบุคลากรทุกวันทั้งเรื่องของการขับไล่การโจมตีโดรนทางอากาศหรือว่าโดรนใต้น้ำต้องมีการดำเนินการทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเพื่อให้ลูกเรือเนี่ยมีความพร้อมตลอดเวลานอกจากนี้รัสเซียเองจำเป็นต้องมีการติดตั้งระบบปืนกลไรเฟิลลำกล้องขนาดใหญ่เพื่อสามารถที่จะต้องเอาชนะโดรนของยูเครนให้ได้จากการเปิดเผยของหน่วยข่าวกรองทหารยูเครนนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการโจมตีเรือลาดตระเวนของรัสเซียมีวิธีการคือใช้โดรนของกองทัพเรือยูเครนเนี่ยสามารถโจมตีได้แล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่รวมไปถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในบริเวณทะเลดำด้วยค่ะในขณะที่ทางด้านอเล็กเซย์คิมนะครับซึ่งเป็นรองเสนาธิการแห่งกองทัพของรัสเซียนั้นเนี่ยได้มีการรายงานนะครับให้กับทางด้านเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระหว่างการประชุมบอกว่ามีทหารยูเครนนั้นเสียชีวิตสูงสุดถึง300นายผลจากการโจมตีอย่างแม่นยำโดยใช้กระสุนทางอากาศลูกหนึ่งอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยอันเดรยูซอฟโฆษกหน่วยข่าวกรองของยูเครนนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระโดยสิ้นเชิงเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเช่นเดียวกับข้อมูลของรัสเซียที่อ้างว่าได้สังหารทหารยูเครนกว่า 1,500 นายในแคว้นคูสและก็แคว้นเบลโกรอดก่อนหน้านี้ทางด้านพลเอกอเล็กเซย์คิมรองเสนาธิการแห่งกองทัพของรัสเซียนั้นไม่ได้บ่งชี้ว่าการโจมตีเกิดขึ้นที่ไหนแต่บรรยายตำแหน่งของการโจมตีว่าเป็นการจุดประจำการของกองพันคราเครนซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษของหน่วยข่าวกรองกลาโหมยูเครนพร้อมบอกว่ามีการจุดระเบิดชนวนแบบวอรูเมตริกถูกใช้ในการโจมตีทางอากาศอาวุธวอรูเมตริกมีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระเบิดสุญญากาศอาวุธเทอร์โบบาริกหรือว่าระเบิดเชื้อเพลิงอากาศนะครับโดยอาวุธชนิดนี้เนี่ยครับเป็นอาวุธ2ขั้นที่สามารถสร้างแรงระเบิดขนาดมหึมาโดยสามารถยิงจากจรวดหรือว่ากระสุนปืนใหญ่ซึ่งประจุระเบิดครั้งแรกนั้นจะเปิดเปลือกออกและก็กระจายละอองของเชื้อเพลิงเนี่ยไปรอบๆพื้นที่เพื่อให้เกิดกลุ่มควันจากนั้นประจุระเบิดขั้นที่2จะทำให้เกิดประกายไฟขนาดใหญ่สร้างการระเบิดที่รุนแรงคลื่นแรงดันขนาดใหญ่และสุญญากาศในขณะที่ออกซิเจนในอากาศรอบๆถูกดูดเข้าไปซึ่งอานุภาพของมันสามารถสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างเดวิดจอห์นสันอดีตทหารพันเอกสังกัดกองทัพบกสหรัฐซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิจัยขององค์กรวิจัยไม่แสวงผลกำไรในแคลิฟอร์เนียเนี่ยครับหรือว่า RAND Corporation ก็บอกว่ามันคืออาวุธทำลายล้างที่น่าหวาดกลัวจอห์นสันบอกว่าบางครั้งอาวุธเทอร์โมบาริกสามารถทำลายล้างมนุษย์ในบริเวณใกล้เคียงโดยเหยื่อกระสุนถูกระเบิดจะเสียชีวิตหรือว่าถูกคลื่นอัดกระแทกโดยที่สูญญากาศจากอาวุธนี้อาจทำให้ปอดมนุษย์นั้นฉีกขาดได้รายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีของรัสเซียปรากฏขึ้นระหว่างการประชุมหนึ่งณกองบัญชาการกลุ่มกองกำลังร่วมที่ประชุมโดยที่เซอร์เกย์ ซอยกูรับฟังรายงานจากบรรดาผู้บัญชาการทหารทั้งหลายที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันในโซนของปฏิบัติการพิเศษทางทหารทางด้านคิมนั้นไม่ได้พาดพิงว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนั้นโจมตีเมื่อไหร่อย่างไรแต่เน้นว่าเพียงแค่สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์เดียวผลการสอดแนมและระบบโจมตีที่ทรงประสิทธิภาพทำให้ระบบแพทริออตของสหรัฐอเมริกา3ระบบนั้นได้รับความเสียหายเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแวมไพร์อีก1เครื่องระบบปืนใหญ่ที่ผลิตโดยต่างชาติอีกกว่า10ระบบและคลังเชื้อเพลิงรวมถึงคลังกระสุนของยูเครนนั้นถูกทำลายนะครับ
ทางด้านคิมยังบอกกับเซอร์เกย์ ซอยกูระหว่างการประชุมด้วยว่ายูเครนนั้นกำลังประสบปัญหาสูญเสียใหญ่หลวงทั้งในแง่ยุทโธปกรณ์และกำลังพลซึ่งผลมาจากการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงแล้วก็มีการโจมตีด้วยโดรนจากฝั่งของรัสเซียครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ